PG 216และสายการบินร่วมซึ่งจะเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิจะประกาศเชิญขึ้นเครื่องภายในอีก 5 นาทีโดยเริ่มจากผู้โดยสารสมาชิกสะสมคะแนนไว้ในโรงพักที่เดียวกันและที่เหนือผู้โดยสารผู้อายุผู้โดยสารเดินทางของเด็กและผู้โดยสารต้องรักษาเด็กจากการทำเพื่อที่สามท่านผู้โดยสารของสายการบินไทยสมายขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือกับที่นั่งในแถวที่ 4 40 58ขึ้นเครื่องได้ในตอนนี้ขอบคุณครับ Flight B2103 bound for Suvarnabhumi Airport. The flight time is about 55 minutes. Captain Tharathon, Person Nathavi, and Sanya Person, together with other crews, fly Mai and Wei Li. Person, have you flying with us? เพื่อปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินอากาศลูกเรือจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์นิรภัยบนเครื่องเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินบนเครื่องบินแบบ Airbus A320-200 To ensure your safety, the cabin crew will now demonstrate how to use the safety equipment on board our aircraft Airbus A320-200 กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งก่อนนำเครื่องขึ้นและลงรวมทั้งขณะที่มีสัญญาณเตือนแจ้งรัดเข็มขัด Your seat belt must be fastened during takeoff, landing, and when the seat belt sign is turned on. วิธีการรัดเข็มขัดเสียบหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกันปรับสายรัดให้แน่น Fasten the buckle and pull the buckle strap tightly. วิธีปลดเข็มขัดยกหัวเข็มขัดขึ้นและดึงปลายที่เสียบไว้ออกจากกัน To release, lift the buckle flap. เพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง We recommend you keep your seat belt fastened throughout the flight. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศหน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ In case of cabin decompression รอยยิ้มคู่ฟ้าสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่เที่ยวบินของเราเพื่อความปลอดภัยขอให้ผู้โดยสารทุกท่านปฏิบัติตามคำแนะนำดังนี้ค่ะ กรุณารัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งขณะนั่งอยู่กับที่ Cabin crew prepare for takeoff. ใต้ที่นั่งด้านหน้า เปิดม่านหน้าต่างและปรับพนักเก้าอี้ให้สารและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่บนเครื่องและในห้องน้ำตลอดการเดินทางไทยสมายขอขอบคุณทุกท่านที่ปฏิบัติตาม ขอให้ตลอดการเดินทางของท่านมีแต่รอยยิ้มนะคะ